ทำไม่ได้หรอกฉันจะไปประสบความสำเร็จได้อย่างไรฉันไม่มีหนึ่งฉันเลยไม่สามารถมีสองได้คุณว่าคุณเป็นคนคอนโทรลโลกใบนี้หรือคุณถูกโลกใบนี้ควบคุมอยู่คุณมีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองเสมอครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึง NLP Self Awaken ในพาร์ทที่2เรามาย้อนกลับไปในพาร์ทที่แล้วทุกท่านได้รู้แล้วว่าเราทุกคนมีฟิลเตอร์บางอย่างที่ถูกหล่อหลอมกลายเป็นความเชื่อกลายเป็นค่านิยมมาตั้งแต่ช่วงเวลาวัยเด็กของเราทีนี้ในพาร์ทนี้ครับเราจะยังอยู่ในเรื่องของ Self Awaken กันต่อแต่ผมจะให้คุณผู้ฟังลงลึกเข้าไปค้นหาตัวเองมากขึ้นครับโมเดลของ NLP ก็คือเราจะพัฒนาฟิลเตอร์ของเราให้เป็นฟิลเตอร์ที่คัดกรองสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมีความสุขมากขึ้นมีความพึงพอใจมากขึ้นพร้อมไหมครับถ้าพร้อมเริ่มแบบนี้ครับสำหรับเวิร์กช็อปตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงมีชื่อว่า The Four Rocks Model ครับผมอยากให้ทุกท่านคิดภาพตามผมนะครับชีวิตของมนุษย์หากเปรียบเป็นสายน้ำแห่งหนึ่งสายน้ำนั้นครับจะเคลื่อนที่ได้อย่างลื่นไหลก็ต่อเมื่อมันไม่มีอะไรมาบดบังขัดขวางเส้นทางถูกต้องไหมครับแต่ในชีวิตของเราครับจะมีก้อนหินอยู่มันมีก้อนหินอยู่4ประเภทครับที่จะเมื่อมันผุดขึ้นมาแล้วสายน้ำแห่งชีวิตของเราจะไหลได้ยากลำบากมากขึ้นเมื่อน้ำไม่สามารถไหลได้มันก็จะขังมันก็จะเน่าเสียคำถามคือคุณอยากให้สายน้ำชีวิตของคุณเป็นสายน้ำที่ไหลใสสะอาดหรือเป็นสายน้ำที่ขุ่นหมองและเน่าเสียสะอาดถูกต้องไหมครับและทีนี้แหละครับก้อนหินเหล่านั้นที่ทำให้สายน้ำแห่งชีวิตของเราไม่สะอาดทั้ง4ก้อนหินทั้ง4แบบนี้แบบที่1คือ negative thinking ครับการคิดลบการคิดลบก็คือการคิดอะไรก็ตามที่มันบั่นทอนตัวคุณการตัดสินคนอื่นการมองโลกในแง่ร้ายการมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือปัญหาการมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อในทุกสถานการณ์เลยนั่นก็คือ negative thinking ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังก่อนครับคุณว่าคุณมีหินก้อนนี้หรือเปล่าคำตอบจริงๆมันจะค่อนข้างพลิกแต่เดี๋ยวผมจะบอกก้อนหินประเภทที่2ครับก็คือ negative emotion อารมณ์ลบโกรธกลัวเกลียดซึมเศร้าหดหู่หม่นหมองหรืออะไรก็ตามที่เป็นสภาวะอารมณ์ที่บั่นทอนพลังงานคุณก้อนหิน negative thinking กับ negative emotion จะไปด้วยกันครับเมื่อเราคิดลบเราจะรู้สึกลบและเมื่อเรารู้สึกลบเราก็จะคิดลบง่ายมากขึ้นไปอีกก้อนหิน2ก้อนนี้จึงมักจะทำงานร่วมกันนั่นเองดังนั้นคนที่รู้สึกลบๆในชีวิตตัวเองก็อาจจะเกิดจากความคิดของเขาค่อนข้างลบหรือหากใครสักคนที่ทำไมช่วงนี้เขาคิดลบเยอะจังเลยเขาอาจจะรู้สึกแย่กับเรื่องบางเรื่องอยู่นั่นเองนี่คือการทำความเข้าใจก้อนหินทั้ง2ประเภทนะครับก้อนหินตัวที่3ครับก้อนนี้ผมว่าผมชอบ limiting belief ก้อนหินก้อนนี้คือความคิดที่จำกัดศักยภาพตัวเองฉันทำไม่ได้หรอกฉันจะไปประสบความสำเร็จได้อย่างไรฉันไม่มี1ฉันเลยไม่สามารถมี2ได้ความเชื่ออะไรก็ตามที่คุณมองแล้วว่าเนี่ยมันกำลังฉุดรั้งให้คุณมองเห็นแต่ปัญหาทำให้คุณไม่ก้าวหน้าความคิดเหล่านั้นแหละครับคือก้อนหินที่เรียกกันว่า limiting belief และก้อนหินตัวที่4ครับก็คือ inner conflict หรือ internal conflict ก้อนหิน inner conflict ครับคือความสับสนความย้อนแย้งภายในตัวเองผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่เคยอ่านเจอในหนังสือนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เราสับสนในตัวเองจริงๆเราสามารถเลือกทางที่ชัดเจนได้แต่เราเนี่ยแหละมักจะหาเรื่องอะไรต่างๆมาทำให้ตัวเองลังเลแล้วก็เลือกไม่ถูกเช่นหากคุณเป็นผู้นำและคุณจะต้องตัดสินใจเชิญคนนี้ที่เขาไม่มีประสิทธิภาพออกคุณรู้ว่าคุณต้องเชิญออกแต่คุณอาจจะหาปัจจัยต่างๆนานาทำให้คุณเนี่ยมาลังเลว่าจะเชิญออกดีหรือเปล่าทั้งที่ลึกๆคุณก็รู้ว่าคุณต้องทำอะไรส่วนใหญ่แล้ว inner conflict มักจะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยแหละครับทำให้มัน conflict เอง
คนประสบความสำเร็จเขาจะมีความ clarity หรือแปลเป็นไทยก็คือเขาจะมีความชัดเจนทั้งในเป้าหมายแล้วก็แอคชั่นของเขามาตั้งแต่แรกแล้วนี่คือก้อนหินทั้ง4ตัวครับทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองให้คะแนนตัวเองหน่อยว่าคุณคิดว่าก้อนหินใน4ก้อนนี้ก้อนไหนคุณว่าคุณมีเลยให้10เต็ม10ก้อนไหนที่คุณคิดว่าไม่มีเลยให้0/10ทั้ง4ก้อนนี้ลองให้คะแนนตัวเองดูครับ negative thinking negative emotion limiting belief และก็ inner conflict ลองดูครับทีนี้ครับผมมีความจริงอย่างหนึ่งจะบอกเราทุกคนล้วนมีหินบางก้อนเสมอครับย้ำอีกครั้งนะครับเราทุกคนล้วนมีหินบางก้อนเสมอครับอยู่ที่ว่าจะยอมรับความจริงนั้นหรือไม่ก็เท่านั้นเองนี่คือความจริงที่ผมมีโอกาสได้เจอกับทั้งผู้คนที่ผมมีโอกาสพัฒนาศักยภาพเขาหรือแม้แต่ตัวผมเองเราทุกคนจะมีหินบางก้อนอยู่เสมอครับและเพื่อที่จะให้คุณได้ลงรายละเอียดสิ่งนี้ไปมากขึ้นหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาทำเวิร์กช็อปดังนั้นขออนุญาตให้ทุกท่านเตรียมกระดาษและปากกาได้เลยครับและเดี๋ยวผมจะส่งชุดคำถามที่สำคัญไปให้ชุดคำถามแรกครับเรามาเริ่มกันที่เป้าหมายกันก่อนคุณผู้ฟังครับเป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตมีอะไรบ้างหากคุณจะต้องอธิบายภายใน1 นาทีคุณจะอธิบายว่าอย่างไรครับภายใน1 นาทีผมอยากให้คุณพอสคลิปนี้แล้วก็เล่าก่อนนะครับเล่าให้จบเลยครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปคำถามข้อต่อไปเลยคำถามที่2ครับหากตีเป็นตัวเลข 100%คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับเป้าหมายเหล่านั้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมขอให้คุณดูความรู้สึกและจริงใจกับตัวเองให้มากที่สุดและตัวเลขนั้นคืออะไรครับ70 50 80 20หรือเลขอะไรก็ตามขอให้คุณจริงใจกับตัวเองนะครับเพราะเราจะมากันที่คำถามที่3หากคุณผู้ฟังเห็นแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณให้มาอาจจะเป็น3 5 7 90% อะไรก็ตามนะครับถ้ามันไม่ครบ 100%คุณคิดว่าเหตุผลอะไรที่คุณถึงไม่ให้ตัวเองครบ 100%ตอบผมมาได้เลยครับหากยังตอบไม่ครบพอสไว้ได้นะครับเราจะมากันที่คำถามข้อต่อไปคุณคิดว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้คุณยังไม่ได้เป้าหมายนั้นมาอุปสรรคนั้นคืออะไรครับลองบอกตัวเองหน่อยมันมีความเชื่อหรือมันมีความคิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับที่บอกว่าเนี่ยแหละคืออุปสรรคและคำถามข้อสุดท้ายครับคุณว่าคุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้อุปสรรคเหล่านั้นหายไปและเพิ่มความสามารถในการบรรลุเป้าหมายให้ครบ 100%คุณต้องทำอะไรบ้างครับและทีนี้ครับสมมติคุณผู้ฟังตอบคำถามครบทุกข้อเลยหากคุณเขียนคำตอบลงไปคุณจะเห็นครับว่าคุณจะเห็นแพทเทิร์นบางอย่างที่มันสะท้อนหินบางก้อนในตัวคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคำถามแรกเป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตมีอะไรบ้างหากคุณมีหิน negative ทั้ง thinking และ emotion เป้าหมายของคุณจะคลุมเครือ และคุณจะรู้สึกกลัวโดยไม่รู้สาเหตุเมื่อคุณต้องตั้งเป้าหมายข้อที่2หากตีเป็นตัวเลข 100% คุณว่าคุณจะประสบความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะได้ค้นหา limiting belief ของตัวเองครับหากคุณให้ไม่เต็มร้อยมันจะต้องมีบางอย่างที่ฉุดรั้งคุณอยู่ไม่มากก็น้อยอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับความจริงหรือเปล่าก็เท่านั้นเองและข้อสุดท้ายครับเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้คุณมาเคลียร์ inner conflict ในตัวเองเพราะพอเราเห็นวิธีการเราเห็นโอกาส inner conflict จะค่อยๆหายไปแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างหรือคุณอยากทำเยอะไปหมดจนคุณเกิดเขาเรียกว่าภ
ภาษาอังกฤษคือ analysis paralysis ครับคิดเยอะจนไม่รู้จะทำอะไรนั่นแหละครับคุณกำลังเผชิญหน้ากับ inner conflict ในตัวเองอยู่ดังนั้นหากอยากจะ chunking down หรือลงรายละเอียดกว่านี้กลับไปฟังชุดคำถามเมื่อกี้อีกรอบแล้วก็ตอบตัวเองอีกรอบนึงครับนี่คือเวิร์กช็อปจาก NLP ในเรื่องของ Four Rocks Model ทีนี้เรามากันตัวต่อไปครับเฟสที่2 cause and effect ข้อนี้ผมชอบ winner and victim mindset is depends on mindset สำหรับเวิร์กช็อปนี้เราจะมาค่อยๆพัฒนาให้ฟิลเตอร์ของเรากลายเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับชัยชนะคู่ควรที่จะได้รับความสำเร็จและคู่ควรที่จะได้รับอิสรภาพในตัวเองคุณว่าคุณอยากได้สิ่งนั้นไหมครับและเดี๋ยวผมจะพาทำผมจะมีคำถามหนึ่งครับและผมอยากให้ดูว่าจิตใต้สำนึกส่งคำตอบอะไรมาคุณว่าคุณเป็นคนคอนโทรลโลกใบนี้หรือคุณถูกโลกใบนี้ควบคุมอยู่คุณว่าคุณอยู่ฝั่งไหนครับในเวิร์กช็อป Cause and Effect ครับหากเรามาพูดถึงความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จบางคนเป็น introvert บางคนเป็น extrovert บางคนพูดเก่งบางคนไม่พูดเลยบางคนทำงานหนักบางคนทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไปบางคนลงดีเทลในขณะที่บางคนไม่ลงดีเทลทำให้มากเข้าไว้ก่อนเราจะเห็นว่าสเปกตรัมคนประสบความสำเร็จมีเยอะมากเลยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าหากเราจะต้องพูดถึงองค์ประกอบหรือนิสัยที่พวกเขามีเหมือนกันแน่นอน 100% ครับก็คือการเป็นผู้เต็มใจรับผิดชอบชีวิตตนเองนี่คือสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันครับทุกท่านเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อจากสถานการณ์จากเรื่องราวในอดีตเขาจะเป็นผู้กระทำไม่ใช่ผู้ถูกกระทำนั่นเองนี่คือนิยามของ cause and effect ครับ cause คือการใช้ชีวิตและวิธีคิดแบบผู้ชนะมันคือการรับเป็นต้นเหตุของผลลัพธ์ในขณะที่ effect คือการใช้ชีวิตด้วยการกล่าวโทษผู้อื่นและปล่อยให้ตัวเองรับบทเป็นเหยื่อในภาพยนตร์เราก็จะมีทั้งฮีโร่มีทั้งวายร้ายแล้วก็มีทั้งเหยื่อคนที่เป็นฮีโร่แน่นอนว่าเขาได้รับเครดิตจากความสำเร็จที่เขาได้สร้างเขาต่อสู้กับวายร้ายเขาต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงเขาต้องทำงานหนักกว่าเหยื่อในขณะที่เหยื่อรอให้ฮีโร่มาช่วยไม่ต้องทำอะไรเยอะแต่เหยื่อก็จะไม่มีวันได้เฉิดฉายไม่มีวันได้เจอศักยภาพของตัวเองจริงๆเลยถูกต้องไหมครับเพราะต่อให้จะมีใครมาช่วยเหลือเขาขนาดไหนเขาก็จะไม่ได้รับเครดิตอะไรเพราะเขาเลือกที่จะทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อมันคือการเลือกครับทุกท่านคำถามคือในวันนี้ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่แล้วเวลากำลังค่อยๆผ่านไปคุณว่าคุณเป็นคอสหรือเลือกที่จะเป็นเอฟเฟกต์ครับในวินาทีนี้อยากให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับและผมขออนุญาตเป็นพื้นที่ปลอดภัยกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคอสหรือจะเป็นเอฟเฟกต์คุณก็เป็นมนุษย์ครับคุณมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองให้มีอิสรภาพมากขึ้นได้และเดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปกันแต่ก่อนอื่นครับเนื่องจากในเอพิโซดนี้ผมเองก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก For Us ครับผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดูแลสมองทุกท่านอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยพูดคล่องแคล่วมากเลยเตรียมเนื้อหามาก็ค่อนข้างกระชับและชัดเจนผมบำรุงสมองตัวเองทุกวันครับและ For Us ก็คือหนึ่งในเพื่อนร่วมทางขอบคุณทางคุณโอมารินและก็ Life Furniture นะครับที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเป็นเกียรติมากครับผมจะลองหาเวิร์กช็อปให้คุณทำนะครับมันอาจจะไม่ใช่เวิร์กช็อปที่ให้เขียนอะไรลงไปคุณผู้ฟังสามารถตอบคำถามผมได้เลยผมอยากให้คุณลองหาเหตุผลที่คุณจะเป็นผู้รับผิดชอบในสถานการณ์ต่อไปนี้และเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ด้วยนะครับสถานการณ์ที่ 1ในตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศคุณไม่ดีคุณจะรับเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้อย่างไรได้บ้างครับทำไมคุณไม่ไปสมัครงานที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศได้ล่ะทำไมคุณไม่เริ่มธุรกิจที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจของประเทศได้ล่ะในวันนี้ที่คุณทำงานอยู่ทำไมคุณไม่เพิ่มความสามารถของคุณเพิ่มมูลค่าของคุณทำให้องค์กรของคุณช่วยพัฒนาเศรษฐกิจได้ล่ะรับเป็นต้นเหตุ
ทีนี้คำถามที่มันตามมาเอาคุณไลออนถ้าเรารับเป็นต้นเหตุแบบนี้ในทุกเรื่องมันไม่ใช่การโทษตัวเองหรอกเหรอไม่ใช่ครับผมขออนุญาตตอบแบบนี้แล้วกันครับการโทษตัวเองคือการบอกว่าเราเนี่ยแหละคือปัญหาที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแต่การรับเป็นต้นเหตุคือการมองว่าเราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในตอนนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยความรับผิดชอบของเราเองมุมมองมันต่างกันเห็นไหมครับทุกท่านนี่ไม่ใช่การโทษตัวเองเลยแต่เรากำลังยึดอำนาจที่เราอาจจะเคยมอบให้คนอื่นมอบให้คนที่เราไปบ่นเขาไปด่าเขาเอาอำนาจนั้นกลับมาที่เราแล้วก็ใช้อำนาจนั้นในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเรามีอำนาจกว่าที่เราคิดถูกต้องไหมครับทีนี้สถานการณ์ที่2อันนี้ผมจะไม่ยกตัวอย่างให้แล้วนะครับหน้าที่การงานของคุณไม่ก้าวหน้าคุณรับเป็นคอร์สอย่างไรได้บ้างครับเป็นเพราะคุณยังไม่ได้เรียนรู้มากพอคุณก็แค่ไปเรียนรู้เพิ่มสถานการณ์ที่3คุณได้รับผลตอบแทนที่ไม่เหมาะสมในการทำงานคุณรับเป็นคอร์สอย่างไรได้บ้างเพราะคุณยังไม่สามารถทำให้ตลาดเห็นมูลค่าของคุณได้มากเท่าที่คุณเห็นนั่นเองทำอย่างไรได้บ้างล่ะสถานการณ์ต่อไปครับคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองอาจจะเป็นเพราะเรากลัวคำวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นงั้นทำอย่างไรได้บ้างล่ะเราถึงจะไม่กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จริงไหมครับและสถานการณ์สุดท้ายครับคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยรับเป็นคอร์สอย่างไรได้บ้างครับและผมเชื่อว่าทุกท่านได้คำตอบแล้วในการรับเป็นคอร์สหรือเอฟเฟกต์คำถามสุดท้ายครับคุณว่าหากคุณจะต้องมองหาตัวเองที่เก่งที่สุดประสบความสำเร็จที่สุดคุณว่าคนคนนั้นเลือกที่จะเป็นคอร์สหรือจะเป็นเอฟเฟกต์ครับทุกท่านรู้คำตอบนั้นดีถูกต้องไหมครับและนี่ก็คือเวิร์กช็อป NLP ที่ผมนำมาให้ทุกท่านมาเป็นเขาเรียกว่า Basic Fundamental เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้คุณได้พัฒนาฟิลเตอร์ของตัวเองนี่แหละครับคือ NLP และถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลงรายละเอียดอยากจะเรียนจริงลงมือทำจริงแล้วมีอาจารย์ที่สอนคุณจริงๆผมอาจจะแนะนำให้คุณไปเจอสภาพแวดล้อมไปเจอคอมมูนิตี้นั้นจริงๆครับขออนุญาตส่งมอบไลฟ์เฟลิเชอร์กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเพราะทางคุณโอมารินเองก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ของผมและผมเชื่อว่าในเรื่องการสัมมนาการทำเวิร์กช็อปเขาทำได้ดีกว่าผมแน่นอนเพราะอันนี้ก็คือพอดแคสต์เป็นทฤษฎีให้คุณลงมือทำบ้างไม่ทำบ้างไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยขอให้คุณได้รู้ว่าคุณมีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองเสมอครับและนี่ก็คือบทเรียนที่เรามาเรียนรู้กันในเอพิโซดนี้และเดี๋ยวเรามาต่อกันพาร์ทต่อไปครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทั้งผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ